วันนี้แม่ปามาพาปั้นรถยนต์จิ๋วค่ะมี2แบบเลยสำหรับลูกชายและแบบมุ้งมิ้งหน่อยสำหรับลูกสาวช่วงนี้อยู่แต่บ้านมาชวนเด็กๆปั้นดินกันสนุกๆค่ะ